พาเขาไปส่งที่นิวยอร์กวันที่ 27 สิงหาคมโอดมหาฮีโคนทะเลณบัดนี้ได้คืนสู่เหย้าและพร้อมคืนนี้ไมดัสปะทะกับน้อยซีบอยสุดยอดเอาเลยนายเช่ไงล่ะคู่ปกติให้แล้วแล้วนี้ไมดัสจัดเป็นทุกโอ้ยตั้งการหน่อยสิโลดระทึกขวัญได้แล้ว1 2 5ละเวียงโป่งปังเลยแค่เดียวแต่ไมดัสก็คืนเอาไว้ได้งานนี้ปักป่าดีสวัสดิ์ชนะแบบโค้งรังเลยสำหรับไมดัสและเป็นผู้ที่โชคมันก็แค่อะไรผมไม่ชอบเบอร์เกอร์ เด็กอะไรเกลียดฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องสู้แบบไหนรหัสของท่าแต่ละท่าที่นี่นำมาลาประหารของดาราตกกระป๋องแล้วก็ทิ้งมันไประวังเท้าดูอยู่นะได้อยู่น้ำมันระบบรวนไปแล้ว1 2 3เอาเลยไม่รีโมทอะตอมชอบรวนใช่ไหมใช่มันก็เลยหยุดต้องป้อนโปรแกรมใหม่แต่ออกมาแจ๋วมากๆอะไรจะแทบขอบเอาโปรแกรมคำสั่งเสียงใส่อะตอมเหรอใช่ถึงต้องให้คุณป้อนคำสั่งให้ใหม่เริ่มจาก1เริ่มจากพื้นเดี๋ยวนะนายต้องสู้กับคุณที่ตัวใหญ่กว่าต้องชกสูงสวยแบบเมื่อกี้ทีไม่เหนื่อยด้วยเว้ยเจ๋งชะมัดเลยมาดูลีลาหน่อยเก่งมากI'm a kick the ballistics so getซิตี้ประเดิมสังเวียนในระดับโปรเฟชชั่นอลทีนี้ไอ้เจ้านี่ไม่ได้ความง่ายๆนะอะตอมเอาอยู่นะแม็กซ์นี่ไม่ใช่สังเวียนใต้ดินที่มีแค่รีโมทอันเดียวนี่คือระดับลีกจำเอาไว้ล้อมหรือยังตั้งหมดปิดตั้งข้าวนี้ทั้งหมดใช้พลังช่วงลำตัวลงซ้ายลงขวาเบี่ยงตัวออกจากมุมเดี๋ยวตรงไหล่ขวาน่ะไงสองก้าวถอยเอ็งขวาบางโปรแกรมไม่ทำงานซ้ายหุกขวาวิ่ง212ไล่ตามไปแล้วนำขวาโผล่ไว้ยังไงมันไม่พ่อเสร็จแล้วนะเข้ามุมมาสุดยอดเลยเจ้าหนูอะตอมสามารถชนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายอยากจะฝากบอกไปถึงผู้ให้จริงเพราะว่าคุณกล้าจัดมาอะตอมจะทำให้คุณอึ้งผมขอท้าซูสมาประลองกัน
จะเรียกม้ากองขยะก็คงได้ มันแผนการตลาดชัดๆเนี่ยซึ่งแบบรับคะแนนเกรียมกราวเลยครับ เสมือนมนุษย์ ซึ่งไม่เคยปรากฏในสังเวียนหุ่นเหล็ก ใจเย็นใจเย็น งานนี้ขอแทงด้วยคน แทงสารหนึ่งว่าอะตอมไม่รอดไปถึงยกสอง พวกเงินสดมามาก100,000 ตามนั้นเลยโย่เหรอ ต่อนะไม่แทงต่อนะต่อ มหาราชาแห่งเราหุ่นเหล็ก ไม่ตายสิเอาเถอะเอาเลย ผู้อยู่ในมุมขวามือของผม คือผู้ท้าชิงจักรวาลนี้ หรือจักรวาลไหนๆทั้งที่รู้และไม่รู้จักสำหรับคริสตี้ ป้อมมัน นักสู้ทั้งสองก้าวออกมาจากมุมโอ้ ลุกขึ้นมา ดันพื้นอย่างนั้นละไอ้ลูกพ่อต้องอย่างนั้นละ ลุกสิ ขึ้นได้แขนลับอันตอมถูกไล่ทะลุผลักมันให้ปูพี่ไปเลยออกไปจากมุม อันดีน่าจะหุ่นลงนวมครั้งนี้ทำให้ซูใช้เวลามากกว่าทุกโอ้แก ลุกขึ้นมา เจออย่างนี้ไม่รอดแล้ว โดยไม่ทันตั้งตัว ถูกไปแขนลับทับขวาเข้าวงการที่ซูสต้องเจอกับหุ่นหัวใจเหล็กที่ไม่รู้จักคำว่าถอยหรือบนทั้งตัดล่างขณะที่เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆยกแขนติดเก็บทั้งเสียงระฆังหมดยกไม่อยากเชื่อเลยครับว่าอะตอมจะรอดยกรับ ต้องรีบชิงแล้วคนสวยเร็ว รีบออก ไปกันเลยโคแบน ขอบอกนะทีมผู้ชมที่มาในคืนนี้หวังจะได้มาดูการสังหารโหดแตกสองกินหมูซูดเวียนเจ้าหุ่นตัวเล็กลอยข้ามฝั่งโลหักปะทะโลหักเด็กเข้าฝั่งงานนี้ต้องมีสังเวยไม่ทันขาดครับอันต้องร่วงลงพลังใจที่ไม่ยอมแพ้น่ะอันนี้จะทำลายคู่ต่อสู้ฉันว่าเหมือนจะมึนไปไม่เป็นแล้วครับยกแขน เป็นอย่างเงี้ย ปกติ ทำอะไรบ้างแม่ ฉันสั่งมันไม่ได้แต่แล้วไม่ได้อยู่แล้วอะ ใช่แต่มันยังมองเห็น คืออะไร กำลังใส่หมอนนั่นอีกชุดหนึ่งแล้วทำไมรู้ไหมพอเริ่มปอดแหกท้าย อย่ามาตื้อนะอย่าไม่เอา ชาลี โถูกเฮ้ย แต่ว่านายยังมองเห็น เพราะฉะนั้นมองที่ฉัน พระมหากาพย์ได้อุบัติขึ้นแล้วคืนนี้และยกที่ 5 ยกสุดท้ายในเรื่อง เดี๋ยวก่อนนะเฮิร์มนี่คุณเห็นไหมเนี่ยชาลีเคนแล้วล่ะครับ ชาลีช่วยหน่อยตอบโต้บ้าง อันนี้ต้องบอกว่าเหมือนแชมป์ของเราจะดูอ่อนเพลียมากท่าทางเหมือนว่าจัดหนักต่ออีกชุด ชาลีปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่รอดแน่ตอบโต้บ้าง ยัง รอก่อน ไอ้หนูจัดเต็ม เอาเลย พูดไปเปลี่ยนเป็นคู่มือ โอ้อะตอมเอามาคัดเข้าไปเต็มสุดลงยกคุณเป็นมหาการยังไม่อาจโต้ตอบสุดตรึงแขนซ้ายต่อไป กรรมการท่านที่ 1 ให้คะแนนที่ 47 ตำแหน่งแชมป์โลกสังเวียนหุ่นเหล็กครั้งนี้ได้แก่ สู้ คือนี่การชกผิดจากที่คุณคาดไว้มาก บางคนถึงก็บอกว่าคุณของ ไม่ต่างจากที่คาดนะ เราชนะ ไม่เป็นแชมป์เปี้ยนมหาชน เย้ แม็กซ์พ่อน่ะ